สภาพกลางคืนนะคะ ที่ซันซิตี้ทะเลจำลองเนาะตอนนี้ก็มาดูงานนะคะทุกคนเงียบมากพี่ก็นั่งอยู่ต้นเสาแล้วมันหนาวเนาะมันหนาวเงียบสงบนะคะทุกคนตรวจสอบดูงานก็นั่งเล่นเดี๋ยวงานจะเริ่มแล้วเนี่ยทะเลจำลองที่เราเห็นคือโครมเสียงดังดีเจเปิดเพลงให้เด็กเล่นโอ้ Paris The Paris นะคะสูงหน่อย